สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อนิดผู้หญิงวัยเกษียณที่เพิ่งค้นพบว่าชีวิตหลังวางมือจากงานคือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ คุณเคยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกไหมคะว่าวันนี้มีเวลาทั้งวันแต่ไม่รู้จะเริ่มทำอะไรดี หรือบางครั้งรู้สึกเหมือนมีช่องว่างเล็กๆในใจที่อยากเติมเต็มด้วยความสุขและความหมายอะไรสักอย่าง ถ้าคุณกำลังนั่งพยักหน้าเห็นด้วยหรือแอบยิ้มอยู่มาเลยค่ะมาคุยกับฉันวันนี้ฉันจะพาคุณไปสำรวจโลกของงานอดิเรกที่ทำให้หัวใจเต้นแรงด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณความฝันและรอยยิ้มที่ทำให้ชีวิตเกษียณของเราสดใสเหมือนดอกไม้บานในสวนลองนึกภาพตามฉันนะคะคุณตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกเหมือนเด็กน้อยที่กำลังรอเปิดกล่องของขวัญวิเศษโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ๆที่รอให้คุณลองไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพสีน้ำการปลูกต้นไม้ในสวนหลังบ้านการเต้นรำในห้องนั่งเล่นหรือแม้แต่การลองเขียนเรื่องราวที่เคยอยู่ในหัวมานานการเกษียณไม่ใช่การปิดฉากชีวิตแต่เป็นการเปิดประตูสู่ตัวคุณในแบบที่อาจไม่เคยรู้จักมาก่อนฉันเองเคยคิดว่าชีวิตหลังเกษียณจะเงียบเหงานั่งดูทีวีทั้งวันแต่รู้ไหมคะวันนี้ฉันตื่นเต้นทุกเช้าเพราะได้ค้นพบสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มกว้างและรู้สึกมีชีวิตชีวาคุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะหรือกำลังรอวันที่หัวใจจะเต้นแรงแบบนี้อีกครั้งฉันอยากชวนคุณให้ลองก้าวออกจากกรอบเดิมๆมาสัมผัสความสุขเล็กๆที่งานอดิเรกมอบให้ไม่ต้องกลัวว่าจะเริ่มช้าเกินไปเพราะทุกวินาทีในวัยเกษียณคือโอกาสทองที่จะสร้างความทรงจำใหม่ๆคุณพร้อมจะออกเดินทางไปกับฉันหรือยังคะมาสร้างช่วงเวลาเกษียณให้เป็นช่วงที่วิเศษและเต็มไปด้วยสีสันกันเถอะถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้จุดประกายอะไรในใจช่วยสนับสนุนฉันด้วยการกดลิงก์ในคำอธิบายคลิปนะคะมันเหมือนการส่งกำลังใจมาให้ฉันเพื่อให้ฉันมีแรงทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและก่อนที่เราจะไปต่อฉันอยากชวนคุณแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยค่ะว่าตอนนี้คุณกำลังคิดถึงงานอดิเรกอะไรที่อยากลองทำบ้างอาจจะเป็นการทำอาหารสูตรใหม่การถ่ายรูปท้องฟ้ายามเย็นหรืออะไรที่แอบฝันมานานมาเล่าสู่กันฟังนะคะฉันรออ่านอยู่เอาล่ะค่ะหลังจากที่เราได้จุดประกายความตื่นเต้นกันไปแล้วในส่วนแรกมาดำดิ่งลงไปในคำถามที่ฉันคิดว่าสำคัญมากๆสำหรับชีวิตเกษียณของเรานั่นคือทำไมงานอดิเรกถึงเปลี่ยนชีวิตเราได้ขนาดนี้คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าหลังเกษียณแล้ววันหนึ่งเหมือนยาวนานเกินไปหรือบางครั้งรู้สึกเหมือนเดินวนอยู่ในบ้านตัวเองไม่รู้จะหยิบจับอะไรทำฉันเคยเป็นแบบนั้นเลยค่ะช่วงแรกๆหลังวางมือจากงานฉันรู้สึกเหมือนมีช่องว่างในใจวันวนอยู่กับการรดน้ำต้นไม้เก่าๆหรือนั่งดูทีวีจนตาแฉะแต่แล้ววันหนึ่งฉันลองหยิบผู้กันขึ้นมาแล้วเริ่มขีดเขียนอะไรลงบนกระดาษมันเหมือนมีแสงสว่างส่องเข้ามาในใจเลยค่ะการวาดภาพไม่ได้แค่ช่วยฆ่าเวลาแต่ทำให้ฉันรู้สึกมีเป้าหมายรู้สึกว่าฉันยังมีอะไรให้เรียนรู้และเติบโตได้ทุกวันลองนึกภาพชีวิตของเราดูนะคะมันเหมือนผืนผ้าใบที่เคยเต็มไปด้วยสีสันของงานและความวุ่นวายแต่พอเกษียณผืนผ้าใบนั้นกลับว่างเปล่างานอดิเรกคือสีสันที่เราสามารถหยิบมาทาเพิ่มได้ฉันเคยอ่านเจอในบทความเกี่ยวกับสุขภาพเมื่อไม่นานมานี้ว่าการมีงานอดิเรกที่เรารักช่วยลดความเครียดและทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองคุณลองนึกดูสิคะการได้ตื่นเช้ามาด้วยความตื่นเต้นว่าจะได้ทำอะไรที่ทำให้ใจเต้นแรงมันเหมือนการให้ของขวัญชิ้นเล็กๆแก่ตัวเองทุกวันไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักในสวนหลังบ้านการลองเต้นรำในห้องนั่งเล่นการเขียนบันทึกเรื่องราวชีวิตหรือแม้แต่การลองทำสบู่แฮนด์เมดมันคือความสุขที่เราสร้างขึ้นเองและความสุขแบบนี้มันล้ำค่ามากในวัยเกษียณสำหรับฉันงานอดิเรกคือการเดินทางทางจิตวิญญาณเป็นการค้นหาตัวเองในมุมที่อาจลืมไปแล้วลองย้อนกลับไปตอนที่คุณยังเด็กสิคะคุณเคยหลงรักอะไรฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆฉันชอบนั่งวาดรูปดอกไม้และบ้านหลังเล็กๆแต่พอโตขึ้นชีวิตที่วุ่นวายทำให้ฉันทิ้งผู้กันไปนานมากการเกษียณคือโอกาสทองที่ให้เราได้หวนคืนสู่ความรักครั้งเก่าหรือค้นพบรักครั้งใหม่ฉันมีเพื่อนวัยเกษียณคนหนึ่งอายุ65 ปีแล้วเพิ่งเริ่มเรียนเปียโนเมื่อปีที่แล้วเธอบอกว่าทุกครั้งที่นิ้วสัมผัสคีย์เปียโนเธอรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กคุณเห็นไหมคะว่างานอดิเรกมันวิเศษแค่ไหนมันเหมือนสะพานที่พาเรากลับไปหาความสุขที่เคยหลงลืมนาฬิกาจับเวลา5:00นเธอโคล
และบางครั้งก็พาเราไปเจอตัวเองในแบบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนยิ่งไปกว่านั้นงานอดิเรกยังช่วยให้สมองของเรายังแหลมคมอยู่ฉันเคยคุยกับครูสอนศิลปะที่บอกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเช่นการถักนิตติ้งการทำเครื่องปั้นดินเผาหรือแม้แต่การเรียนภาษาใหม่ช่วยกระตุ้นสมองและทำให้ความจำดีขึ้นสำหรับฉันการวาดภาพเหมือนการนั่งสมาธิเลยค่ะทุกครั้งที่จุ่มผู้กันลงในสีน้ำฉันลืมความกังวลทั้งหมดและจดจ่ออยู่กับสีสันตรงหน้ามันเหมือนได้หลบเข้าไปในโลกส่วนตัวที่เต็มไปด้วยความสงบคุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้บ้างไหมคะโมเมนต์ที่คุณรู้สึกว่าเวลาหยุดหมุนและมีแค่คุณกับสิ่งที่คุณรักฉันจำได้ว่าครั้งแรกที่วาดภาพดอกไม้ได้เหมือนจริงฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากมันเหมือนได้ค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวมานานอีกอย่างที่ฉันรักในงานอดิเรกคือมันช่วยเชื่อมโยงเรากับคนรอบตัวช่วงแรกๆที่เกษียณฉันรู้สึกเหงามากเพราะเพื่อนร่วมงานที่เคยเจอทุกวันก็หายไปแต่พอฉันเริ่มเข้ากลุ่มวาดภาพฉันได้เจอเพื่อนใหม่ที่รักในสิ่งเดียวกันการได้นั่งคุยกันเรื่องสีน้ำหรือเทคนิคใหม่ๆทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีครอบครัวใหม่ฉันเคยเห็นงานวิจัยที่บอกว่าการมีปฏิสัมพันธ์ผ่านงานอดิเรกช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวคุณลองนึกดูนะคะการได้นั่งจิบชากับเพื่อนในคลาสโยคะหรือช่วยกันคิดสูตรอาหารในกลุ่มทำครัวมันทำให้ชีวิตมีสีสันขึ้นเยอะเลยฉันมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มวาดภาพที่เริ่มจากไม่รู้จักกันเลยแต่ตอนนี้เรานัดเจอกันทุกเดือนเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียมันทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตเกษียณไม่เคยเงียบเหงางานอดิเรกยังสอนให้ฉันรู้ว่าเราไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็มีความสุขได้ฉันเคยวาดภาพแล้วรู้สึกว่ามันไม่สวยเลยแต่ทุกครั้งที่ลงมือทำฉันเห็นตัวเองเก่งขึ้นนิดๆมันเหมือนการเติบโตที่ไม่ต้องรีบร้อนคุณเคยลองทำอะไรแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเองบ้างไหมคะฉันจำได้ว่าเพื่อนในกลุ่มวาดภาพเคยบอกว่าเธอเริ่มจากวาดเส้นงงๆแต่ตอนนี้เธอวาดภาพได้สวยจนเพื่อนทึ่งมันคือความสุขที่มาจากการได้เห็นตัวเองพัฒนาคุณลองนึกถึงอะไรที่เคยทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ดูสิคะและมาแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะคะว่ามีงานอดิเรกอะไรที่เคยทำให้คุณรู้สึกมีพลังหรืออยากลองทำอะไรที่ทำให้ใจเต้นแรงฉันรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่นะคะตอนนี้ที่เราเห็นแล้วว่างานอดิเรกสำคัญแค่ไหนมาถึงขั้นตอนที่ฉันคิดว่าสนุกสุดๆค่ะนั่นคือการค้นหางานอดิเรกที่ใช่สำหรับคุณเคยรู้สึกไหมคะว่ามีอะไรที่อยากลองทำมานานแต่ชีวิตวุ่นวายในอดีตทำให้ต้องพักความฝันนั้นไว้หรือบางทีคุณอาจจะงงๆว่าฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะฉันเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนแล้ววันนี้ฉันจะชวนคุณมาเดินทางค้นหางานอดิเรกที่ทำให้ใจคุณเต้นแรงราวกับเจอรักแท้ในวัยเกษียณมันเหมือนการเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้และฉันสัญญาว่ามันจะเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขฉันชอบเปรียบการหางานอดิเรกว่าเหมือนการออกเดทคุณต้องรู้จักตัวเองก่อนต้องถามตัวเองว่าฉันชอบอะไรที่ทำให้ฉันยิ้มได้ฉันจำได้ว่าตอนที่เริ่มคิดถึงงานอดิเรกฉันนั่งลงกับชาสมุนไพรสักแก้วแล้วลองเขียนสิ่งที่เคยทำให้ฉันมีความสุขฉันเขียนไปเรื่อยๆตั้งแต่การวาดรูปสมัยเด็กการเดินเล่นในสวนสาธารณะไปจนถึงความฝันที่อยากลองทำเครื่องปั้นดินเผาคุณลองทำแบบนี้ดูสิคะเขียนสิ่งที่คุณเคยรักหรือสิ่งที่แอบฝันอยากลองแต่ไม่มีเวลาฉันเคยอ่านเจอในบทความจิตวิทยาว่าการนั่งทบทวนตัวเองแบบนี้ช่วยให้เราเจอความสนใจที่ซ่อนอยู่ในใจได้จริงๆมันเหมือนการคุยกับเพื่อนสนิทที่รู้จักเราดีที่สุดนั่นก็คือตัวเราเองลองย้อนไปดูชีวิตคุณในอดีตนะคะมีอะไรที่เคยทำให้คุณตื่นเต้นบ้างฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยชอบร้องเพลงสมัยเรียนแต่ชีวิตการทำงานทำให้เธอหยุดร้องไปนานพอเกษียณเธอสมัครเข้ากลุ่มร้องเพลงประสานเสียงตอนนี้เธอบอกว่าเหมือนได้ปลุกความฝันวัยเด็กให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเธอถึงกับร้องเพลงให้ฉันฟังผ่านโทรศัพท์และน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสุขหรือถ้าคุณไม่แน่ใจว่าชอบอะไรลองนึกถึงสิ่งที่คุณเคยอยากลองแต่ไม่มีโอกาสเช่นฉันเคยเห็นโฆษณาคลาสทำอาหารแล้วคิดว่าสักวันต้องลองและตอนนี้การทำขนมปังกลายเป็นงานอดิเรกที่ฉันรักมากกลิ่นหอมของขนมปังอบใหม่มันเหมือนรางวัลที่ทำให้ใจฟูคุณมีอะไรที่แอบอยู่ในลิสต์สักวันต้องลองบ้างไหมคะลองนึกดูแล้วคุณอาจเจอไอเดียที่จุดประกาย
ต่อมาลองคิดถึงไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะคุณเป็นคนแบบไหนชอบอยู่เงียบๆคนเดียวหรือชอบเจอผู้คนฉันเป็นคนที่ชอบทั้งสองอย่างวันที่อยากสงบฉันจะนั่งวาดรูปในห้องเงียบๆพร้อมเปิดเพลงเบาๆแต่ถ้าอยากคึกคักฉันจะไปคลาสเต้นรำกับเพื่อนๆซึ่งทำให้ฉันได้ออกกำลังกายและหัวใจเต้นแรงไปพร้อมกันถ้าคุณรักธรรมชาติลองเดินป่าหรือเริ่มปลูกต้นไม้ในกระถางเล็กๆที่ระเบียงถ้าชอบความคิดสร้างสรรค์ลองวาดภาพถักนิตติ้งหรือแม้แต่ลองเขียนบทกวีคุณลองนึกถึงสถานที่หรือบรรยากาศที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจสิคะเช่นฉันรู้สึกมีความสุขสุดๆตอนนั่งวาดรูปข้างหน้าต่างที่มีแสงแดดส่องเข้ามามันเหมือนได้ชาร์จพลังให้ใจหรือบางวันฉันนั่งในสวนเล็กๆที่บ้านฟังเสียงนกร้องมันเหมือนได้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตัวเองอีกเรื่องที่สำคัญคือทรัพยากรที่คุณมีฉันรู้ว่าชีวิตเกษียณบางครั้งต้องคำนึงถึงงบประมาณหรือเวลางานอดิเรกไม่ต้องแพงหรือใช้เวลามากก็สนุกได้ค่ะฉันเริ่มวาดภาพด้วยสีน้ำชุดเล็กๆที่ราคาไม่กี่ร้อยบาทและใช้เวลาแค่วันละชั่วโมงผลงานอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่ความสุขที่ได้มันเต็มร้อยถ้าคุณมีสวนลองปลูกผักกินเองหรือถ้ามีแค่พื้นที่เล็กๆลองปลูกสมุนไพรอย่างโหระพาหรือกะเพราในกระถางคุณมีอุปกรณ์อะไรที่บ้านบ้างคะบางทีแค่สมุดกับดินสอก็เริ่มเขียนหรือวาดได้แล้วฉันเคยลองใช้ปากกาเก่าๆที่บ้านวาดลายดอกไม้ลงในสมุดบันทึกมันกลายเป็นงานอดิเรกที่ทั้งถูกและสนุกสิ่งที่ฉันอยากให้คุณจำไว้คืออย่ากลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆคุณอาจคิดว่าฉันจะทำได้เหรออายุป่านนี้แล้วแต่เชื่อฉันเถอะค่ะวัยเกษียณคือช่วงเวลาที่เราจะได้เป็นเด็กอีกครั้งได้ลองผิดลองถูกโดยไม่ต้องกลัวใครตัดคะแนนฉันเคยลองทำเครื่องปั้นดินเผาครั้งแรกแล้วผลงานออกมาเหมือนก้อนดินเปียกแต่ฉันสนุกมากจนต้องไปเรียนต่อตอนนี้ฉันมีแจกันเล็กๆที่ทำเองวางบนโต๊ะอาหารมันอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่ทุกครั้งที่มองฉันรู้สึกภูมิใจฉันเคยคุยกับอาจารย์สอนศิลปะที่บอกว่าการลองสิ่งใหม่ช่วยให้เราเปิดใจและค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเคยมีอะไรที่อยากลองแต่กลัวไม่กล้าบ้างไหมคะลองก้าวเล็กๆดูแล้วคุณอาจแปลกใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้ถ้าคุณยังลังเลลองเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนฉันมีเพื่อนที่เริ่มจากถ่ายรูปท้องฟ้าด้วยโทรศัพท์มือถือทุกเย็นตอนนี้เธอมีอัลบั้มภาพพระอาทิตย์ตกที่สวยจนเพื่อนๆขอซื้อหรือถ้าคุณชอบเจอคนลองหาคลาสหรือกลุ่มในชุมชนใกล้บ้านฉันเริ่มจากสมัครคอร์สวาดภาพออนไลน์ราคาไม่แพงแถมได้เพื่อนใหม่จากทั่วประเทศการได้แชร์ไอเดียกับคนที่ชอบอะไรเหมือนกันมันเหมือนได้เติมพลังให้ใจฉันยังจำครั้งแรกที่ได้คุยกับเพื่อนในคอร์สเรื่องสีน้ำเธอแนะนำให้ลองผสมสีแบบใหม่และมันทำให้ภาพของฉันสวยขึ้นเยอะถ้าคุณอยากลองอะไรที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณลองงานอดิเรกที่ทำให้รู้สึกสงบเช่นการทำสมาธิขณะวาดภาพหรือการปลูกต้นไม้ที่ทำให้รู้สึกเหมือนได้ดูแลชีวิตฉันเคยลองนั่งเขียนบันทึกทุกเย็นเขียนถึงสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มในวันนั้นมันเหมือนการได้คุยกับตัวเองและทำให้ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตมากขึ้นคุณเคยลองอะไรที่ทำให้รู้สึกสงบและเชื่อมโยงกับตัวเองบ้างไหมคะงานอดิเรกแบบนี้มันเหมือนน้ำเย็นที่ชโลมใจให้ชุ่มชื่นสุดท้ายอย่าลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองคุณอาจต้องลองหลายอย่างกว่าจะเจองานอดิเรกที่ใช่ฉันเคยลองถักนิตติ้งแต่รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองเลยเปลี่ยนมาทำสวนเล็กๆแทนทุกครั้งที่เห็นต้นมะนาวออกดอกฉันรู้สึกเหมือนได้รางวัลคุณลองนึกถึงสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาดูสิคะแล้วเริ่มจากก้าวเล็กๆการค้นหางานอดิเรกคือการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความสุขและฉันเชื่อว่าคุณจะเจอสิ่งที่ทำให้ใจเต้นแรงแน่นอนถ้าคุณเจองานอดิเรกที่ใช่แล้วมันจะเหมือนได้พบเพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดวัยเกษียณก่อนที่เราจะไปต่อฉันอยากชวนคุณแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยค่ะว่าคุณกำลังคิดจะลองงานอดิเรกอะไรบ้างหรือมีอะไรที่แอบฝันอยากทำมานานเขียนมาเล่าสู่กันฟังนะคะฉันจะช่วยเชียร์และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้จุดประกายอะไรในใจช่วยสนับสนุนฉันด้วยการกดลิงก์ในคำอธิบายคลิปนะคะมันเหมือนการส่งกำลังใจมาให้ฉันเพื่อให้ฉันมีแรงทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเอาล่ะค่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่างานอดิเรกสำคัญแค่ไหนและมีวิธีค้นหาสิ่งที่ใช่สำหรับเรา
คราวนี้มาถึงขั้นตอนที่ฉันคิดว่าตื่นเต้นที่สุดนั่นคือการลงมือทำและทำให้มันสนุกต่อไปคุณเคยรู้สึกไหมคะว่าการเริ่มอะไรใหม่ๆมันเหมือนก้าวแรกที่ทั้งตื่นเต้นและน่ากลัวนิดๆฉันเคยเป็นแบบนั้นตอนเริ่มวาดภาพครั้งแรกหลังเกษียณมือสั่นเลยค่ะเพราะกลัวผลงานจะออกมาไม่ดีแต่เชื่อฉันเถอะการเริ่มต้นคือประตูสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่แล้ววันนี้ฉันจะชวนคุณมาลงมือทำพร้อมเคล็ดลับที่จะทำให้งานอดิเรกของคุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและพลังก่อนอื่นเลยถ้าคุณเจองานอดิเรกที่อยากลองแล้วอย่ารอช้าเริ่มเลยค่ะฉันเรียนรู้จากประสบการณ์ว่ายิ่งรอนานความตื่นเต้นยิ่งจางลงฉันเริ่มวาดภาพโดยการซื้อสีน้ำชุดเล็กๆและกระดาษราคาไม่แพงแล้วนั่งวาดที่โต๊ะกินข้าวในครัวครั้งแรกอาจจะดูงงๆภาพออกมาเหมือนงานเด็กอนุบาลแต่แค่ได้ลงมือฉันรู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกอะไรในใจคุณลองนึกถึงงานอดิเรกที่คุณอยากลองสิคะจะเป็นการปลูกต้นไม้การถ่ายรูปหรือการเรียนทำอาหารเริ่มจากก้าวเล็กๆเช่นซื้อเมล็ดผักมาลองปลูกในกระถางหรือใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปดอกไม้ในสวนการเริ่มต้นไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่ลงมือก็ชนะไปครึ่งทางแล้วฉันมีเพื่อนวัยเกษียณที่เริ่มจากซื้อกล้องมือสองราคาถูกตอนนี้เธอถ่ายรูปนกในสวนได้สวยจนคนคิดว่าเป็นมืออาชีพคุณเห็นไหมคะว่าแค่ก้าวแรกก็พาเราไปได้ไกลแค่ไหนถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจลองหาคนที่ช่วยจุดไฟให้คุณฉันเคยอ่านเจอในนิตยสารสุขภาพว่าการมีเพื่อนหรือชุมชนที่ชอบอะไรเหมือนกันช่วยให้เรามีแรงใจมากขึ้นฉันเริ่มจากการสมัครคอร์สวาดภาพออนไลน์ซึ่งราคาไม่แพงเลยแถมได้เจอเพื่อนใหม่จากทั่วประเทศที่รักการวาดเหมือนกันการได้แชร์ผลงานหรือถามเทคนิคจากคนอื่นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีทีมเชียร์คุณลองหาคลาสหรือกลุ่มในชุมชนใกล้บ้านดูสิคะเช่นกลุ่มทำสวนกลุ่มถ่ายรูปหรือกลุ่มร้องเพลงฉันมีเพื่อนวัยเกษียณที่เข้ากลุ่มเดินป่าเธอบอกว่าการได้คุยกับคนที่รักธรรมชาติเหมือนกันทำให้ทุกทริปเหมือนการผจญภัยครั้งใหม่เธอยังชวนฉันไปเดินด้วยกันครั้งหนึ่งถึงจะเหนื่อยแต่การได้เห็นวิวจากยอดเขาและแชร์รอยยิ้มกับเพื่อนมันคุ้มค่ามากคุณมีกลุ่มหรือคลาสอะไรที่อยากลองเข้าร่วมบ้างไหมคะลองก้าวออกไปแล้วคุณอาจเจอเพื่อนใหม่ที่ทำให้งานอดิเรกสนุกยิ่งขึ้นอีกวิธีที่ช่วยให้เริ่มต้นง่ายคือการเรียนรู้จากผู้รู้ฉันเคยรู้สึกว่าการวาดภาพมันยากเกินไปจนได้ลองดูวิดีโอสอนออนไลน์ฟรีแล้วค่อยๆฝึกตามตอนนี้ฉันวาดต้นไม้ได้เหมือนจริงขึ้นเยอะคุณลองหาคอร์สออนไลน์หรือวิดีโอสอนในสิ่งที่คุณสนใจดูค่ะเช่นการทำอาหารการถักนิตติ้งหรือการเล่นดนตรีมีแหล่งเรียนรู้ฟรีเยอะมากหรือถ้าอยากเจอคนจริงๆลองสมัครคลาสสั้นๆในชุมชนฉันเคยไปคลาสทำเครื่องปั้นดินเผาแค่2 ชั่วโมงแต่ได้เทคนิคที่ทำให้ฉันอยากทำต่อผลงานชิ้นแรกของฉันคือถ้วยที่ดูเหมือนก้อนดินแต่ตอนนี้มันเป็นที่วางดินสอสุดโปรดบนโต๊ะทำงานคุณลองนึกถึงงานอดิเรกที่คุณอยากลองแล้วหาคนสอนหรือแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะกับคุณดูสิคะมันเหมือนมีไกด์นำทางให้การเริ่มต้นง่ายขึ้นเมื่อเริ่มแล้วสิ่งสำคัญคือการรักษาความสนุกให้อยู่กับเราไปนานๆฉันเรียนรู้ว่าการตั้งเป้าหมายเล็กๆช่วยได้มากอย่างตอนวาดภาพฉันตั้งใจว่าจะวาดให้ได้1 ภาพต่อสัปดาห์ไม่ต้องสวยแค่เสร็จก็พอครั้งแรกที่วาดดอกไม้ได้เหมือนจริงฉันดีใจจนอยากกรี๊ดคุณลองตั้งเป้าหมายเล็กๆดูสิคะเช่นถ้าคุณเริ่มปลูกต้นไม้ตั้งใจว่าจะรดน้ำให้ครบ1 เดือนหรือถ้าเริ่มถ่ายรูปตั้งใจว่าจะถ่ายรูปสวยๆ1 ใบต่อวันการเห็นความก้าวหน้าทีละนิดมันเหมือนได้รางวัลที่ทำให้อยากทำต่อฉันมีเพื่อนที่เริ่มทำสวนเธอตั้งเป้าว่าจะปลูกมะเขือเทศให้ได้ผล1 ลูกวันที่เธอได้กินมะเขือเทศจากต้นของตัวเองเธอยิ้มเหมือนได้รางวัลใหญ่ถ้าคุณเจอวันที่รู้สึกท้ออย่ากังวลค่ะฉันเคยมีวันที่วาดภาพแล้วรู้สึกว่ามันไม่สวยเลยอยากทิ้งผู้กันทิ้งแต่ฉันลองเปลี่ยนวิธีเช่นเปลี่ยนจากสีน้ำมาเป็นสีอะคริลิกหรือลองวาดอะไรที่ง่ายขึ้นอย่างดวงดาวหรือคลื่นทะเลมันทำให้ฉันกลับมาสนุกได้คุณลองปรับวิธีหรือลองมุมใหม่ดูสิคะเช่นถ้าปลูกต้นไม้แล้วรู้สึกเหนื่อยลองเปลี่ยนมาปลูกต้นไม้ที่ดูแลง่ายอย่างว่านหางจระเข้หรือถ้าทำอาหารแล้วรู้สึกยากลองสูตรที่ใช้ส่วนผสมน้อยลงฉันเคยคุยกับเพื่อนที่เรียนโยคะเธอบอกว่าเธอเปลี่ยนจากคลาสยากๆมาเป็นโยคะเบื้องต้นแล้วพบว่าสนุกและผ่อนคลายกว่า
การปรับเปลี่ยนเล็กๆมันเหมือนการหายใจเข้าลึกๆที่ทำให้เราเริ่มใหม่ได้คุณเคยเจออุปสรรคในงานอดิเรกแล้วแก้ไขยังไงบ้างคะอีกอย่างที่ช่วยให้งานอดิเรกสนุกคือการฉลองความสำเร็จฉันจำได้ว่าตอนที่วาดภาพได้สวยครั้งแรกฉันถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูแล้วทุกคนชมใหญ่เลยมันทำให้ฉันมีแรงทำต่อคุณลองฉลองความสำเร็จเล็กๆดูสิคะเช่นถ้าปลูกผักได้ผลครั้งแรกลองชวนเพื่อนมาชิมหรือถ้าถ่ายรูปได้สวยลองโพสต์ให้คนอื่นเห็นฉันมีเพื่อนที่เริ่มเขียนบันทึกเธอฉลองด้วยการซื้อสมุดเล่มใหม่เมื่อเขียนครบ1 เล่มมันเหมือนการให้รางวัลตัวเองที่ทำให้ใจฟูฉันยังจำตอนที่ปลูกมะนาวได้ผลครั้งแรกฉันเอาไปทำน้ำมะนาวชื่นใจแล้วนั่งจิบในสวนมันคือความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่คุณมีอะไรที่อยากฉลองในงานอดิเรกบ้างคะลองหาวิธีให้รางวัลตัวเองดูนะคะงานอดิเรกยังช่วยให้เราเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของตัวเองด้วยฉันพบว่าการวาดภาพหรือทำสวนทำให้ฉันรู้สึกสงบเหมือนนั่งสมาธิทุกครั้งที่เห็นต้นไม้เติบโตหรือภาพวาดค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างฉันรู้สึกเหมือนได้ดูแลทั้งตัวเองและโลกใบเล็กๆรอบตัวฉันเคยลองนั่งวาดภาพตอนเช้าตรู่พร้อมฟังเสียงนกร้องมันเหมือนการได้คุยกับตัวเองในแบบที่ลึกซึ้งคุณลองนึกถึงงานอดิเรกที่ทำให้คุณรู้สึกสงบหรือมีพลังดูสิคะมันเหมือนน้ำเย็นที่ฉโลมใจให้ชุ่มชื่นการได้ทำอะไรที่รักมันเหมือนการเติมพลังให้จิตวิญญาณและทำให้ทุกวันในวัยเกษียณมีความหมายสุดท้ายอย่าลืมว่าการทำอะไรที่รักคือการเดินทางไม่ใช่การแข่งขันฉันเคยรู้สึกกดดันที่อยากวาดให้สวยเหมือนคนอื่นแต่สุดท้ายฉันเรียนรู้ว่าความสุขคือการได้ทำไม่ใช่ผลลัพธ์คุณลองทำด้วยใจที่เปิดกว้างปล่อยให้ตัวเองสนุกและเติบโตไปกับมันฉันมีเพื่อนที่เริ่มเรียนเต้นรำเธอบอกว่าเธอเต้นผิดจังหวะบ่อยๆแต่ทุกครั้งที่เต้นเธอรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองคุณเคยมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่าการทำอะไรที่รักทำให้ใจเบิกบานบ้างไหมคะฉันอยากชวนคุณแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยค่ะว่าคุณเจออุปสรรคอะไรตอนเริ่มงานอดิเรกหรือมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้มันสนุกเขียนมาเล่าสู่กันฟังนะคะฉันรออ่านอยู่และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้จุดประกายอะไรในใจช่วยสนับสนุนฉันด้วยการกดลิงก์ในคำอธิบายคลิปนะคะมันเหมือนการส่งกำลังใจมาให้ฉันเพื่อให้ฉันมีแรงทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่างานอดิเรกไม่ใช่แค่สิ่งที่ช่วยเติมเต็มเวลาแต่เป็นเหมือนกุญแจวิเศษที่ปลดล็อกความสุขในวัยเกษียณมาถึงส่วนที่ฉันอยากชวนคุณมาสัมผัสพลังอันน่าทึ่งของมันกันค่ะคุณเคยรู้สึกไหมคะว่าบางครั้งแค่ได้ทำอะไรที่รักมันเหมือนได้ชาร์จพลังให้ทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับฉันงานอดิเรกอย่างการวาดภาพและทำสวนเล็กๆไม่ได้แค่ทำให้วันของฉันมีสีสันแต่เปลี่ยนชีวิตฉันไปทั้งหมดวันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังว่างานอดิเรกมีพลังยังไงและมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เหมือนที่เปลี่ยนชีวิตฉันยังไงบ้างก่อนอื่นเลยงานอดิเรกมันเหมือนยาวิเศษสำหรับร่างกายและจิตใจฉันเคยรู้สึกว่าหลังเกษียณร่างกายเริ่มเฉื่อยชาบางวันตื่นมาก็รู้สึกไม่มีแรงแต่ตั้งแต่เริ่มวาดภาพฉันพบว่ามันเหมือนการนั่งสมาธิเลยค่ะทุกครั้งที่จุ่มผู้กันลงในสีน้ำฉันลืมความกังวลทั้งหมดและจดจ่ออยู่กับสีสันตรงหน้ามันทำให้ฉันรู้สึกสงบและผ่อนคลายฉันเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นครูโยคะเธอบอกว่าการทำอะไรที่เรารักช่วยลดความตึงเครียดในร่างกายได้จริงๆคุณลองนึกดูสิคะถ้าคุณได้นั่งถักนิตติ้งเงียบๆหรือเดินเล่นในสวนมันเหมือนได้กอดตัวเองเบาๆทำให้ใจเบิกบานและร่างกายสดชื่นขึ้นสำหรับฉันการได้วาดภาพตอนเช้าพร้อมจิบชาสมุนไพรมันเหมือนการเริ่มวันใหม่ด้วยพลังบวกเต็มเปี่ยมที่สำคัญงานอดิเรกยังช่วยให้เราดูแลสุขภาพกายด้วยฉันมีเพื่อนวัยเกษียณที่เริ่มเรียนเต้นรำแบบซุมบ้าเธอบอกว่าไม่ใช่แค่สนุกแต่ทำให้หัวใจเต้นแรงและรู้สึกแข็งแรงขึ้นเธอเคยรู้สึกปวดเข่าบ่อยแต่หลังจากเต้นเป็นประจำอาการดีขึ้นเยอะฉันเองก็พบว่าการทำสวนเล็กๆที่บ้านทำให้ฉันได้ขยับร่างกายมากขึ้นการรดน้ำต้นไม้หรือพรวนดินอาจดูเป็นงานง่ายๆแต่ทำให้ฉันรู้สึกกระฉับกระเฉงคุณเคยลองงานอดิเรกที่ทำให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวบ้างไหมคะไม่ต้องเป็นอะไรหนักหนาแค่การเดินถ่ายรูปในสวนสาธารณะหรือการยืดเส้นด้วยโยคะเบาๆก็ช่วยให้ร่างกายสดชื่นได้แล้วนอกจากร่างกายและจิตใจงานอดิเรกยังช่วยให้เราไม่รู้สึกเหงา
ฉันจำได้ว่าช่วงแรกของการเกษียณฉันรู้สึกเหมือนขาดการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกเพื่อนร่วมงานที่เคยเจอทุกวันก็หายไปแต่เมื่อฉันเริ่มเข้ากลุ่มวาดภาพทุกอย่างเปลี่ยนไปฉันได้เจอเพื่อนใหม่ที่รักการวาดเหมือนกันการได้นั่งคุยกันเรื่องสีน้ำหรือแลกเปลี่ยนเทคนิคใหม่ๆทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีครอบครัวใหม่ฉันเคยเห็นในบทความเกี่ยวกับผู้สูงวัยว่าการมีปฏิสัมพันธ์ผ่านงานอดิเรกช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวได้คุณลองนึกดูนะคะการได้นั่งจิบชากับเพื่อนในคลาสทำอาหารหรือหัวเราะไปด้วยกันในกลุ่มร้องเพลงมันทำให้ใจอุ่นขึ้นเยอะเลยฉันมีเพื่อนในกลุ่มวาดภาพที่ตอนแรกแค่รู้จักกันเฉยๆแต่ตอนนี้เรานัดเจอกันทุกเดือนเพื่อวาดด้วยกันมันคือความสุขที่เงินซื้อไม่ได้งานอดิเรกยังช่วยให้สมองของเรายังแหลมคมอยู่ฉันเคยรู้สึกว่าหลังเกษียณความทรงจำเริ่มเลือนบางทีลืมว่าเพิ่งกินอะไรไปแต่ตั้งแต่เริ่มวาดภาพและเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆฉันรู้สึกว่าสมองตื่นตัวขึ้นฉันเคยคุยกับครูสอนศิลปะที่บอกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีการถักนิตติ้งหรือการทำเครื่องปั้นดินเผาช่วยกระตุ้นสมองและทำให้เราคิดได้ดีขึ้นสำหรับฉันการลองผสมสีใหม่ๆหรือวาดภาพที่ซับซ้อนขึ้นมันเหมือนการออกกำลังกายสมองคุณเคยลองอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าสมองได้ทำงานบ้างไหมคะอย่างการเรียนภาษาใหม่หรือการเล่นเกมปริศนามันเหมือนการให้อาหารดีๆแก่สมองของเราที่ฉันรักที่สุดคืองานอดิเรกทำให้ฉันรู้สึกว่าเรายังเติบโตได้ไม่สิ้นสุดฉันเคยคิดว่าวัยเกษียณคือช่วงที่ทุกอย่างช้าลงแต่การวาดภาพและทำสวนสอนฉันว่าทุกวันคือโอกาสที่จะเรียนรู้และเป็นตัวเองในแบบใหม่ฉันจำได้ว่าตอนที่วาดภาพทะเลได้สวยครั้งแรกฉันรู้สึกเหมือนได้ค้นพบส่วนหนึ่งของตัวเองที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนมันเหมือนการเดินทางทางจิตวิญญาณที่ทำให้ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตคุณลองนึกถึงงานอดิเรกที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังดูสิคะมันเหมือนแสงสว่างที่ส่องให้เห็นว่าชีวิตในวัยเกษียณยังเต็มไปด้วยความเป็นไปได้สุดท้ายงานอดิเรกสอนให้ฉันรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบแต่คือการได้ลงมือทำฉันเคยวาดภาพที่คิดว่าไม่สวยเลยแต่เพื่อนในกลุ่มบอกว่ามันมีเสน่ห์ในแบบของมันทำให้ฉันกล้าทำต่อคุณเคยมีโมเมนต์ที่รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ทำแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบบ้างไหมคะฉันอยากชวนคุณแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยค่ะว่ามีงานอดิเรกอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังหรือเปลี่ยนชีวิตคุณยังไงเขียนมาเล่าสู่กันฟังนะคะฉันรออ่านอยู่และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้จุดประกายอะไรในใจช่วยสนับสนุนฉันด้วยการกดลิงก์ในคำอธิบายคลิปนะคะมันเหมือนการส่งกำลังใจมาให้ฉันเพื่อให้ฉันมีแรงทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเอาล่ะค่ะถึงจุดนี้เราได้เดินทางด้วยกันมาผ่านโลกของงานอดิเรกที่เต็มไปด้วยสีสันและความเป็นไปได้จากการค้นพบว่าทำไมงานอดิเรกถึงสำคัญไปจนถึงวิธีหาสิ่งที่ใช่เริ่มต้นอย่างมั่นใจและรักษาความสนุกให้อยู่กับเราฉันหวังว่าคุณจะรู้สึกเหมือนฉันที่เห็นว่าวัยเกษียณคือผืนผ้าใบเปล่าที่รอให้เราแต่งแต้มด้วยความสุขสำหรับฉันการวาดภาพและทำสวนเล็กๆทำให้ทุกวันเหมือนการผจญภัยครั้งใหม่และฉันอยากให้คุณได้สัมผัสความรู้สึกนี้ด้วยลองนึกภาพตามฉันนะคะคุณตื่นเช้ามาด้วยรอยยิ้มเพราะรู้ว่าวันนี้จะได้ทำอะไรที่ทำให้ใจเต้นแรงไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้วาดภาพหรือลองอะไรที่เคยฝันไว้การเกษียณไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสทองที่เราจะได้เป็นตัวเองในแบบที่เรารักอย่ากลัวที่จะลองอย่ากลัวที่จะผิดพลาดเพราะทุกก้าวคือการค้นพบตัวเองฉันจำได้ว่าตอนเริ่มวาดภาพผลงานของฉันดูเหมือนภาพเด็กๆแต่ทุกครั้งที่ลงมือฉันเห็นตัวเองเติบโตและนั่นคือความสุขที่แท้จริงคุณพร้อมจะเริ่มก้าวแรกของตัวเองแล้วหรือยังคะงานอดิเรกคือเพื่อนแท้ที่ทำให้วัยเกษียณของเรามีชีวิตชีวามันช่วยให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจสงบและเชื่อมโยงเรากับคนรอบตัวฉันเคยคิดว่าชีวิตหลังเกษียณจะเงียบเหงาแต่ตอนนี้ฉันมีเพื่อนใหม่จากกลุ่มวาดภาพมีสวนเล็กๆที่เต็มไปด้วยดอกไม้และมีภาพวาดที่บอกเล่าเรื่องราวของฉันคุณลองนึกถึงสิ่งที่อยากลองแล้วลงมือทำดูสิคะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ฉันอยากชวนคุณแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยค่ะว่าคุณจะเริ่มงานอดิเรกอะไรเป็นอย่างแรก
หรือมีอะไรที่ได้แรงบันดาลใจจากคลิปนี้เขียนมาเล่าสู่กันฟังนะคะฉันจะช่วยเชียร์และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้จุดประกายอะไรในใจช่วยสนับสนุนฉันด้วยการกดลิงก์ในคำอธิบายคลิปนะคะมันเหมือนการส่งกำลังใจมาให้ฉันเพื่อให้ฉันมีแรงทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปขอฝากให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยค่ะมาสร้างชุมชนคนรักงานอดิเรกด้วยกันแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ